สวัสดีค่ะพบกับนี้ในใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูการทำช็อกโกแลตพีแคนเบรดพุดดิ้งกันค่ะเป็นการเลือกเอาขนมปังที่เราเหลือแล้วจากที่บ้านนะคะมันจะแข็งๆด้านๆไม่ต้องทิ้งค่ะไม่ต้องไปให้อาหารปลานะคะเราเอามารวมแล้วมาทำเป็นของหวานพอเราทำเสร็จแล้วสามารถเก็บได้ถึง2 อาทิตย์ด้วยกันค่ะเราไปดูส่วนผสมกันค่ะเราไปดูส่วนผสมของช็อกโกแลตพีแคนเบรดพุดดิ้งกันค่ะมีขนมปังที่เหลือแล้วที่บ้านนะคะช็อกโกแลตค่ะหั่นเป็นชิ้นแล้วก็พีแคนที่คั่วแล้วค่ะฟูลครีมค่ะนมข้นจืดไข่ไก่น้ำตาลทรายค่ะวานิลลาเอ็กซ์แทรคส่วนผสมครบแล้วเราไปดูวิธีทำกันค่ะเราไปดูวิธีการทำช็อกโกแลตพีแคนเบรดพุดดิ้งกันค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะตีส่วนผสมที่เป็นคัสตาร์ดก่อนนะคะเริ่มจากนมข้นจืดเลยค่ะใส่ทุกอย่างรวมกันไปเลยค่ะทำอะไรให้ง่ายไปก่อนนี่แล้วก็ฟูลครีมค่ะไข่แล้วก็น้ำตาลกับวานิลลาเอ็กซ์แทรคนะคะโอเคตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเนียนนะคะเราก็เอาประมาณแค่พอให้เข้ากันนะคะแล้วต่อไปเราก็จะใส่ขนมปังเข้าไปคลุกเลยค่ะอันนี้ขนมปังที่เรามีนะคะเดี๋ยวเราอันไหนก็ได้ค่ะจะเป็นบริออชเป็นครัวซองหรือว่าโฮลวีตขนมปังลูกเกดทุกอย่างได้หมดเลยค่ะพอน้ำเริ่มซึมเข้าขนมปังนะคะเดี๋ยวเราจะพักขนมปังเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรามารอดูกันต่อค่ะว่าเราจะทำอะไรต่อตอนนี้เราพักช็อกโกแลตพีแคนพุดดิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ1 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราจะมาเอาใส่พิมพ์กันค่ะเราก็ตักครึ่งหนึ่งของขนมปังที่เราเตรียมไว้นะคะลงไปในพิมพ์เลยค่ะแล้วก็กดนิดนึงนะคะให้มันแบนๆแล้วก็โรยด้วยพีแคนที่เราคั่วไว้แล้วนะคะกับช็อกโกแลตเอาชอบเยอะน้อยแค่ไหนก็ใส่เต็มที่เลยค่ะเพราะว่าเราทำกินเองนะคะเราต้องใส่เน้นช็อกโกแลตเยอะๆแล้วก็พีแคนค่ะเราจะทำเป็นเลเยอร์ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปอบที่ไฟบนล่างนะคะอุณหภูมิ190 องศาค่ะ45 นาทีค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับช็อกโกแลตพีแคนเบรดพุดดิ้งนะคะอบไว้45 นาทีเดี๋ยวเรามาผ่าดูกันค่ะโอเคยังร้อนๆอยู่เลยแล้วก็ช็อกโกแลตซอสนะคะเดี๋ยวจะใส่วิธีทำไว้ที่ foodtravel.tv นะคะช็อกโกแลตซอสที่เราทำเองนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะช็อกโกแลตพีแคนเบรดพุดดิ้งนะคะสำหรับส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำติดตามได้ที่ foodtravel.tv ค่ะติดตามกับนี้ได้อีกใน Home Make Handmade กับขนมปังทำเองที่บ้านพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ